ทำไมช่วงนี้โลกเกิดแผ่นดินไหวบ่อยขึ้น หลายคนเริ่มกังวลว่านี่คือสัญญาณของภัยพิบัติครั้งใหญ่หรือเปล่า หรือจริงๆ แล้วโลกของเรากำลังเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง แต่รู้หรือไม่ว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวจำนวนมากที่เกิดขึ้นทั่วโลกมีจุดเชื่อมโยงร่วมกันอยู่แห่งหนึ่ง พื้นที่ที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าวงแหวนแห่งไฟ พื้นที่ที่เกิดแผ่นดินไหวมากถึง 90% ของทั้งโลก และยังเป็นที่ตั้งของภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นกว่าหลายร้อยลูก วันนี้ Decoding News จะพาคุณไปถอดรหัสว่าวงแหวนแห่งไฟคืออะไร ทำไมมันถึงเป็นพื้นที่อันตรายที่สุดของโลก และเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เราเห็นในข่าวล่าสุดเกี่ยวข้องกับมันอย่างไร แม้ชื่อจะเรียกว่าวงแหวน แต่จริงๆ แล้วมันไม่ได้เป็นวงกลม หากมองจากอวกาศ มันจะมีรูปร่างคล้ายเกือกม้าล้อมรอบมหาสมุทรแปซิฟิก เริ่มตั้งแต่ชายฝั่งตะวันตกของอเมริกาใต้ ผ่านอเมริกาเหนือ ข้ามช่องแคบแบริ่ง ลงมาที่ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ปาปัวนิวกินี ก่อนจะสิ้นสุดที่นิวซีแลนด์ แนวนี้ครอบคลุมกว่า 31 ประเทศ และมีภูเขาไฟประมาณ 450 ลูก ซึ่งถือเป็นแนวภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดของโลก ที่สำคัญที่สุดคือกว่า 90% ของแผ่นดินไหวทั้งโลกเกิดขึ้นบริเวณนี้ รวมถึงภูเขาไฟที่ยังคงมีพลังจำนวนมาก ทำไมพื้นที่นี้ถึงอันตราย คำตอบอยู่ใต้เท้าของเราครับ โลกไม่ได้เป็นก้อนหินแข็งทั้งลูก แต่เปลือกโลกแบ่งออกเป็นแผ่นขนาดใหญ่หลายแผ่น ที่ลอยอยู่บนชั้นแมนเทิลและเคลื่อนที่ช้ามากเพียงไม่กี่เซนติเมตรต่อปี แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายล้านปี การเคลื่อนที่เพียงเล็กน้อยกลับสร้างพลังมหาศาล เมื่อแผ่นเปลือกโลกชนกันมีอยู่ 3 รูปแบบ บางแห่งแยกออกจากกัน บางแห่งชนกัน และบางแห่งแผ่นหนึ่งมุดลงใต้แผ่นหนึ่ง หรือที่เรียกว่า subduction นี่เองคือสาเหตุสำคัญของวงแหวนแห่งไฟ เมื่อแผ่นมหาสมุทรมุดลงใต้แผ่นทวีป แรงเสียดทานจะสะสมพลังงานมหาศาล เมื่อแรงเกินขีดจำกัด พลังงานจะถูกปลดปล่อยออกมา กลายเป็นแผ่นดินไหว ในเวลาเดียวกัน หินใต้พื้นโลกจะหลอมละลาย กลายเป็นแมกมา และพุ่งขึ้นสู่พื้นผิว เกิดเป็นภูเขาไฟ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมแผ่นดินไหวและภูเขาไฟจึงมักเกิดใกล้กันเสมอ หนึ่งในผลลัพธ์ของการมุดตัวคือการเกิดร่องลึกก้นสมุทรและที่โด่งดังที่สุดก็คือ Mariana Trench หรือร่องลึกมาริอานาซึ่งลึกเกือบ 11 กิโลเมตร ถ้านำภูเขาเอเวอเรสต์ทั้งลูกลงไปวาง ยอดเขายังแทบไม่พ้นผิวน้ำ ร่องลึกแห่งนี้เกิดจากการมุดตัวของแผ่นเปลือกโลก เป็นหลักฐานว่าใต้มหาสมุทรโลกยังคงเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา หลายคนอาจสงสัย ในเมื่อเรารู้ว่าพื้นที่ไหนเสี่ยง ทำไมยังทำนายไม่ได้ว่าแผ่นดินไหวจะเกิดเมื่อไหร่ คำตอบคือ นักวิทยาศาสตร์สามารถระบุพื้นที่เสี่ยงได้ แต่ยังไม่สามารถบอกวัน เวลา และขนาดของแผ่นดินไหวได้อย่างแม่นยำ เพราะแรงเค้นใต้เปลือกโลกสะสมอยู่ตลอดเวลา และไม่มีใครรู้ว่ามันจะปลดปล่อยพลังงานเมื่อไหร่ จึงเปรียบเหมือนลูกโป่งที่กำลังถูกเป่าลม เรารู้ว่ามันจะระเบิด แต่ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อไหร่ การปะทุของภูเขาไฟไม่ได้ส่งผลเฉพาะพื้นที่ใกล้เคียง แต่ยังส่งเท่าถ่านและก๊าซขึ้นไปถึงชั้นบรรยากาศ ตัวอย่างที่หลายคนจำได้คือภูเขาไฟฮังกาตองกาที่ปะทุในปี 2022 รุนแรงจนดาวเทียมสามารถบันทึกภาพได้ เหตุการณ์แบบนี้ส่งผลต่อสภาพอากาศ การเดินทางทางอากาศ และระบบนิเวศในหลายพื้นที่ของโลก นักวิทยาศาสตร์ยังศึกษาผลกระทบระยะยาวของก๊าซและละอองจากภูเขาไฟต่อชั้นบรรยากาศอย่างต่อเนื่อง โดยผลกระทบอาจแตกต่างกันไปตามชนิดของก๊าซและขนาดของการปะทุ ไม่ได้หมายความว่าภูเขาไฟเป็นตัวการหลักของภาวะโลกร้อนเสมอไป แม้มนุษย์จะไม่สามารถหยุดแผ่นดินไหวหรือภูเขาไฟได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือเรียนรู้ธรรมชาติ เตรียมพร้อมรับมือ และสร้างเมืองที่มีความพร้อมต่อภัยพิบัติ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพราะ Decoding News จะพาคุณไปถอดรหัสทุกข่าวสำคัญให้เข้าใจง่ายด้วยข้อมูลและหลักฐาน แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ